รัสเซียมีสงครามอยู่ทำไมถึงมาเที่ยวรัสเซียเหตุผลก็คือเราอยากมาดูแสงเหนือนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่รัสเซียถูกกว่ายุโรปเยอะมากคนไทยไม่ต้องวีซ่าด้วยแค่ค่าวีซ่าก็ประหยัดไปเยอะแล้วปะเราได้ยินมาว่าปี 2024 ถึง 2026 เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีโอกาสเห็นแสงเหนือมากกว่าปกติแล้วตอนนี้ที่เรามาก็คือ 2026 แล้วสงครามก็ยังไม่จบสักทีก็เลยตัดสินใจมาแต่ว่าก่อนมาก็ลองหาข้อมูลดูแล้วนะว่าปลอดภัยหรือเปล่าก็มีคนไทยมาเที่ยวรัสเซียเยอะอยู่นะคะเขาก็บอกว่าปลอดภัยนะถ้าเราไม่ไปตรงที่เป็นชายแดนรัสเซียยูเครนเราก็เลยตัดสินใจมาซึ่งที่มอสโกกับมูมันส์ก็ดูปกติทั่วไปดีไม่มีอะไรนะคะแค่บัตรเครดิตของประเทศอื่นใช้ไม่ได้แล้วก็แลกเงินมาเยอะหน่อยแล้วก็ GPS อะเหมือนบางทีมันจะแบบไม่ตรงเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เน็ตอยู่ดีๆก็ใช้ไม่ได้ต้องแบบเลือกเครือข่ายใหม่เปลี่ยนเครือข่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับความมั่นคงเขาน่าจะเปิดสัญญาณรบกวนกันแบบอาวุธอะไรโจมตีจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราคิดเอาเองนะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่อีกเมืองหนึ่งนะคะชื่อเมืองมูลมังส์คิดว่าออกเสียงถูกนะเรียกมูมันละกันง่ายๆจากมอสโกจะนั่งเครื่องบินไปนะคะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะอยู่ที่มูมัน2 คืนเพื่อดูแสงเหนือหวังว่าจะได้เห็นแสงเหนือนะคะสาธุสาธุสาธุ ตอนนี้หิวแล้วเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้กินข้าวเย็นเดี๋ยวไปหาอะไรกินร้านนี้อยู่ข้างหลังโรงแรมนะคะสั่งมา2 อย่างนะคะอันนี้เป็นเหมือนผัดผักอันนี้เป็นเหมือนแพนเค้ก300 รูเบิลส์อันนี้เหมือนเป็นแพนเค้กไส้เนื้อเขาบอกว่าบีฟมาแต่แบบชี้ไปแล้วก็เลยแบบโอเคเป็นผัดผักเหมือนผัดผักกระซอสมะเขืออะไรเงี้ยอร่อยนั่งเมโทรไปที่สถานีโคฟรีโนแล้วก็ต่อรถบัสไปสนามบินเขาบอกว่า exit 2เนาะเรามาตอนเช้าคนไม่เยอะรถไม่ติดนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณ30 นาทีเหมือนเทอร์มินอลดีด็อกจะเป็นเทอร์มินอลแบบภายในประเทศนะเราเดินทางด้วยสายการบินสมาร์ทอเวียนะคะป้ายรถเมล์อยู่ตรงโน้นนะป้ายรถเมล์อยู่ตรงโน้นเหมือนมีรถมากน่าจะได้นั่งรถเมล์คันเล็กอันนี้แทนนะคะ106เมื่อกี้มัวแต่ถ่ายคลิปเลยขึ้นรถเมล์คันใหญ่ไม่ทันนะคะจากสนามบินเข้าเมืองใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอันนี้ป้ายรถเมล์นะคะเหมือนข้างบนนี้จะมีร้านข้าวเดี๋ยวขึ้นไปดูหิวข้าวแล้วก็คือชี้มามั่วๆนะคะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมีอะไรบ้างนะก็มีอันเนี้ยเหมือนเป็นสลัดแครอทหรืออะไรสักอย่างแล้วก็2 อันนี้คนเยอะมากคนมากินเยอะมากยืนต่อแถวอยู่สักพักเลยอันนี้ข้างล่างเป็นหมูนะอร่อยไม่ได้เอามีดมาแล้วคล้ายหมูแบบหมูบดหมูสับแล้วก็ไปผสมแป้งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดักเค็มไปนิดนึงอันนี้อร่อยมากอันนี้ก็อร่อยเป็นเหมือนยำแครอทอาหารแบบนี้ที่รัสเซียมีเยอะมากเลยเหมือนเป็นร้านข้าวแกงบ้านเราอ่ะคือเขาก็ทำวางไว้เรียงไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ไปดูว่าจะเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างก็คิดเป็นตามน้ำหนักบางอย่างก็คิดเป็นชิ้นร้านอาหารที่กินเมื่อเช้าก็สไตล์นี้เหมือนกันแต่เล็กกว่าแต่ว่าเมื่อเช้าคือมันเช้ามากเหมือนเพิ่งเริ่มทำอาหารเสร็จเอาออกมายังไม่ทันได้จัดร้านเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายมาจากร้านอาหารเดินไปโรงแรมประมาณ500 เมตรถึงแล้วนะคะโรงแรมอยู่ชั้น3นะสีน้ำเงินมาดูกันค่ะมินิโฮเทลคืนนึงแบบอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะคืนนึงไม่ถึง1,000อ่ะคืนนึงประมาณ700-800เองอะแล้วอยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ด้วยก็เลยเอาอันนี้ก็ได้นี่ห้องน้ำที่นอนจะอยู่ข้างบนนะคะที่นอนอยู่บนนี้นะโอ้แต่ว่าอยู่ชั้น3ไม่มีลิฟต์นะท่าดาส่วนอีกคนนึงก็คือนอนฝั่งนี้นะคะท่าดา
แค่มากแต่ก็ดีกว่านอนโฮสเทลว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องเกรงใจคนอื่นมีหน้าต่างเล็กๆให้เราชมวิวข้างนอกคือจะนอนแต่นอนไม่หลับอ่ะคืนนี้จะไปดูแสงเหนือกลับมาดึกใช่ป่ะก็ว่าจะแบบนอนก่อนแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย นอนไม่หลับเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างมีแมกนิตไปดูว่ามีอะไรขายบ้างดูของไว้กินถ้ามันไม่มีอะไรกินก็เดี๋ยวอาจจะต้องนั่งรถไปห้างใกล้ๆมูมัสมอลนี่แมกนิตอยู่ข้างล่างเลยนะไม่รู้มีอะไรขายบ้างเดี๋ยวออกไปดูก่อนได้มา2อย่างนมกับสลัดมันฝรั่ง293รูเบิล2อย่างเดี๋ยวอันนี้กินวันนี้นิดนึงแล้วก็กินพรุ่งนี้เช้าเมื่อกี้นอนหลับไปแป๊บหนึ่งสบายก็เดี๋ยวจะออกไปล่าแสงเหนือนะคะทัวร์มารับประมาณ4 ทุ่มก็คือเราอาจจะล่าแสงเหนือ2 คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้แล้วเราก็จองทัวร์คนละเจ้ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมาแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังวันนี้ใช้เงินไปค่ากินมื้อเช้า300ค่ารถไฟเมโทร90คือจริงๆอ่ะตั๋วเมโทร1 วันนะสามารถใช้ได้24 ชั่วโมงนะไม่ใช่ว่าพอแบบตี 1ปิดแล้วตัดแล้ววันรุ่งขึ้นก็ใช้ไม่ได้แต่เราอะลืมตั๋วที่ซื้อไว้เมื่อวานลืมไว้ในเสื้อโค้ทที่ใส่เมื่อวานแล้วก็แบบนึกได้ตอนแบบกินข้าวเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็แบบขี้เกียจเดินกลับไปเอาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยซื้อตั๋วใหม่ฝากกระเป๋าที่โรงแรม300นะคะค่ารถเมล์จากสนามบินมูมันส์เข้ามาในตัวเมืองอะเขาคิดค่าโดยสารตามระยะทางนะเราบอกเขาไปว่าคอสมอสเขาก็บอกว่า176แล้วก็กินมื้อกลางวันนะคะ375แล้วก็ซื้อของที่แมกนิต293แล้วก็เดี๋ยวค่าทัวร์คืนนี้ 5,500 รูเบิลที่แรกยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะเห็นแต่ดาว We can see a satellite flying. ไกด์ก็มารับที่โรงแรมใช่ปะแล้วก็เดินไปที่รถเขาพอไปถึงเขาบอกว่าเธอนั่งข้างหน้าก็ได้นะเราก็แบบ ทำไมอ่ะอะไรเงี้ยแบบฉันคนเดียวหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าใช่เหมือนช่วงนี้คนแบบว่ากลัวสงครามอะไรเงี้ยเราก็เลยนั่งข้างหน้าไปกับเขาก็ขับออกไปนอกเมืองสักพักหนึ่งไม่ไกลมากนะตอนนั่งรถออกไปก็มีคิดนิดนึงนะว่าแบบจะโดนปล้นไหมจะได้กลับบ้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ก็กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะทัวร์ที่เราใช้บริการเมื่อวานชื่อว่า Too Far North นะคะราคาทัวร์เมื่อวาน5,500 รูเบิลแต่ว่าเขาพาเราไปคนเดียวรู้สึกเหมือนแบบกลายเป็นทัวร์ private เราก็เลยให้เขาไป 6,000เราคิดว่านะทัวร์บางเจ้าถ้าเขาเห็นว่ามีลูกทัวร์คนเดียวเขาอาจจะยกเลิกแคนเซิลไปเลยก็ได้แต่นี่เขาแบบยังอุตส่าห์มาพอไปถึงที่แรกเขาบอกว่าตรงนี้เป็น Frozen Lake คือตอนนั้นยังไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่ามีรถจอดอยู่แล้ว1 คันเหมือนเขาคงมารอดูแสงเหนือเหมือนกันพอยืนไปสักพักนึงมันก็เริ่มมีแสงนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วไกด์เขาก็เรียกให้เราดูว่าเธอนี่ไงแสงเหนือมาแล้วเราก็แบบคือมันน้อยมากต้องสังเกตจริงๆถึงจะเห็นนะเราก็แบบคิดตอนนั้นคิดในใจนะว่าแบบจะได้เห็นแค่นี้หรอ สามารถตั้งไกลจะได้เห็นแค่นี้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเดี๋ยวคงมีอีกมั้งตอนนั้นก็ใจแป้วนิดนึงเขาก็เหมือนแบบเนี่ยเธอดูสิเขาก็ให้ดูว่าเหมือนแบบเนี่ยในกล้องจะเห็นชัดกว่าที่แบบตาเราเห็นนะตอนนั้นยังแบบว่าเฮ้ยไม่เอาแค่นี้ได้ไหมขอเยอะๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอยืนไปสักพักหนึ่งก็เริ่มมีมาเยอะขึ้นนิดนึงก็แบบก็ยังดีคือแบบขอให้ได้เห็นน่ะไม่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเยอะก็ดีก็อยากเห็นเยอะๆก็ถ่ายรูปอะไรกันสักพักก็มีรถมาเพิ่มอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆสมมติมีแสงเหนืออยู่ตรงเนี้ยอยู่เนี้ยแล้วก็มีมาตรงนี้อีกคือมันสามารถจะเกิดขึ้นตรงไหนบนท้องฟ้าก็ได้เราก็ต้องคอยมองหาว่ามันตรงไหนอะไรเงี้ยคือถ่ายวิดีโอมันจะไม่ค่อยเห็นนะแต่อยากให้ดูว่าวันนี้ตรงนี้แล้วก็มีอีกที่หนึ่งอุ๊ยอันนี้มองไม่เห็น อันนี้มองไม่เห็นเห็นว่าเล็กๆเนี่ยแสงเหนือสมมติว่าพอมันเกิดขึ้นตรงจุดเนี้ยฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นแค่สักพักหนึ่งแล้วมันก็จะหายไปนะอาจจะแบบ3 นาที5 นาทีแล้วแต่ไม่แน่นอนว่ามันใหญ่หรือเล็กชัดมากหรือชัดน้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้อยู่แบบนั้นนานมากแล้วมันก็อาจจะแบบเข้มแป๊บนึงแล้วก็จางแล้วก็อาจจะไปมีใหม่ตรงอีกจุดนึงมันขยายไปเรื่อยๆเมื่อกี้นิดเดียวแล้วมันก็ยาวออกไปเรื่อยๆอ๋อ
ช่วงหลังๆก็เหมือนเริ่มมี2 อัน 3 อันสักพักหนึ่งไกด์เขาก็เหมือนแบบว่าเธอโอเคแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไปกันเลยไหมเราก็แบบไปเลยก็ได้นะเพราะว่ามันก็หนาวอ่ะพอขับรถออกมาจากตรงจุดนั้นอะออกมานิดเดียวเองนะแล้วเราก็เห็นว่ามันเหมือนมีแสงอยู่หลังต้นไม้อะเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายเขาก็บอกว่าเธอนี่มันก็คือออโรราเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเขาก็จอดแล้วก็ลงมายืนถ่ายกันแล้วคือตอนนั้นเนี่ยเยอะมากกว่าตอนเมื่อกี้อีกอะแบบยาวแบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มายืนแบบถ่ายรูปริมถนนอะไรอย่างเงี้ยแบบพอรถมาก็ต้องวิ่งหลบแต่ว่ารถมันไม่เยอะนะเพราะมันดึกแล้วอันนั้นคือสวยมากแล้วก็ถ่ายแป๊บนึงแล้วก็แบบไปกันเถอะอะไรเงี้ยพอขึ้นรถนั่งไปอีกสักพักนึงเจออีกก็จอดข้างทางแล้วก็แบบถ่ายกันอีกแล้วอันนี้ก็ใหญ่สวยแบบยาวแบบสวยแล้วมันแบบเหมือนเต้นระบำอ่ะแบบระยิบระยับวิ่งขยับไปขยับมาอะไรอย่างเงี้ยสวยมากแต่ว่าเวลาถ่ายวิดีโออ่ะมันจะไม่ค่อยชัดเราดูด้วยตาเปล่าจะชัดกว่าแต่ถ้าถ่ายรูปในรูปจะชัดกว่าตาเปล่าแล้วตรงแถวนั้นอ่ะไอ้ดาวเดิมไอ้จุดขาวๆที่เห็นในรูปในคลิปอ่ะคือเป็นของจริงทั้งหมดนะไม่ได้แต่งไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะที่ไปเมื่อคืนก็น่าจะ KP4 นะแต่ว่าเมฆน้อยเมื่อวานอ่ะได้นั่ง Aero Express ที่เป็นรถไฟใช่ปะส่วนเมื่อเช้าอ่ะนั่ง Aero Express ที่เป็นรถบัสค่ารถของรถไฟอ่ะจะแพงกว่าถ้าเที่ยวเดียว700ไปกับ1,350ถ้าเป็นรถบัสเที่ยวเดียว400ไปกับ750 2ตัวเลือกนี้เป็นตัวเลือกยอดนิยมในการที่จะเดินทางจากสนามบินไปกับในตัวเมืองจริงๆก็ถ้าอยากประหยัดกว่านี้อีกก็สามารถนั่งรถเมล์ที่เป็นรถเมล์ธรรมดาโลคอลของเขาก็ได้แต่อย่างนั้นอ่ะเขาก็จะจอดทุกป้ายอ่ะมันก็จะเสียเวลาถ้าเป็นรถบัสของ Aero Express อ่ะจะแค่สถานีโคฟลีโนกับสนามบินแค่เนี้ยคือไม่มีจอดระหว่างทางจะมี1195กับ1195D 1195ก็คือจะไปเทอร์มินอล BC 1195D จะไปเทอร์มินอล DEF เทอร์มินอล A มีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้ามีกระเป๋าล้อลากใบใหญ่เราแนะนำว่านั่งรถไฟดีกว่านะ ถ้าจองโรงแรมที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มจะนั่งรถบัสมาลงที่โคฟลีโนแล้วก็นั่งเมโทรไปที่โรงแรมก็ได้นะ คือเราเอากระเป๋าลากฝากไว้ที่โรงแรมแล้วเราก็เอามาแต่เป้กับกระเป๋าใบเล็กเพราะว่านอนที่นี่แค่2 คืนอะก็ไม่ต้องเอากระเป๋าลากมาก็ได้ใช่ปะแล้วตอนจองตั๋วเครื่องบินอะเราก็เลือกน้ำหนักแค่เป็นแบบแครี่ออน10 กิโลราคามันก็ถูกกว่าแบบว่ามีกระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องก็คล่องตัวกว่าเนอะไม่ต้องลากกระเป๋าสะพายเป้เอาหนักนิดหน่อยอะไรเงี้ยวันนี้เราก็เลยนั่งบัสคือที่โรงแรมเราอะเขาจะมีค่าฝากกระเป๋าวันละ150ซึ่งมันควรจะเป็น3 วันนะศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่าเขาคิดเงินเราแค่2 วัน300 รูเบิลเดี๋ยวตอนเรากลับไปมอสโกเราก็จะไปนอนที่เดิมอีก